ภาวะโลกร้อนเป็นวิกฤตใกล้ตัวที่มนุษย์เริ่มตระหนักถึงมายาวนานกว่า100 ปีแล้วตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมที่มีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกปริมาณมากนักวิทยาศาสตร์เริ่มคำนวณและคาดการณ์ผลกระทบของภาวะโลกร้อนตั้งแต่ปี 1896 จบจนปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและภัยพิบัติที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิโลกที่พุ่งสูงขึ้นน้ำแข็งขั้วโลกละลายและพายุที่รุนแรงมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนให้เราตระหนักว่าเวลาของโลกกำลังนับถอยหลังแม้จะมีการรณรงค์เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่องแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอและไม่ทันการภาวะโลกร้อนกำลังคุกคามมนุษยชาติและสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เราจำเป็นต้องหาวิธีใหม่ๆที่จะหยุดยั้งวิกฤตครั้งนี้ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหรือการใช้ทางลัดใหม่ๆอันอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายที่จะช่วยเราพลิกสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนอกเหนือจากคำพูดเดิมๆเช่นช่วยกันลดใช้ถุงพลาสติกหยุดเชื้อเพลิงฟอสซิลแยกขยะรีไซเคิลที่เราหลายๆคนนั้นทำกันมาเป็น10 ปีแล้วคลิปนี้อับดุลไททูบชวนมาดูกันครับว่านักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกนั้นมีวิธีการหรือแนวคิดแปลกใหม่อะไรบ้างที่น่าสนใจและอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเรากันครับ 1. โรงงานดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เทคโนโลยีดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศโดยตรงกำลังเป็นความหวังใหม่ในการแก้ปัญหาวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนื่องจากการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอที่จะรักษาระดับอุณหภูมิโลกให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยได้ปัจจุบันมีบริษัทต่างๆอาทิ Clamworks และ Carbon Engineering ต่างพัฒนาเทคโนโลยีนี้เพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาใช้ใหม่หรือกักเก็บใต้ดินโรงงานของ Clamswerk ที่ตั้งอยู่ใกล้เมืองซูริกสวิตเซอร์แลนด์เป็นโรงงานแรกของโลกที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในระดับอุตสาหกรรมสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ราว900 ตันต่อปีด้วยการใช้พัดลมขนาดใหญ่ดูดอากาศผ่านตัวกรองที่ดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไว้จากนั้นจึงแยกเอาคาร์บอนบริสุทธิ์ออกมาและนอกจากนี้ยังมีโครงการนำร่องของ Carbon Engineering ในรัฐบริติชโคลัมเบียแคนาดาซึ่งก็มีแนวทางในการทำงานที่คล้ายคลึงกันอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนี้ยังมีข้อจำกัดด้านต้นทุนและการใช้พลังงานจำนวนมากในกระบวนการดักจับคาร์บอนทำให้มีผู้เชี่ยวชาญตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นทางออกที่มีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเราจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีนี้ควบคู่ไปกับการลดการปล่อยก๊าซเพื่อให้บรรลุเป้าหมายควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นเกิน2 องศาเซลเซียสภายในปี 2030จึงมีการคาดการณ์ว่าในอนาคตจะต้องมีการสร้างโรงงานลักษณะนี้ขึ้นมาอีกมากถึง 250,000 แห่งทั่วโลกซึ่งจะกลายเป็นอุตสาหกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดเพื่อช่วยกอบกู้โลกจากภาวะโลกร้อนและต้องดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆมูลค่ากว่า1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐพร้อมกับยังต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างต่อเนื่องจึงจะช่วยให้มนุษยชาติรอดพ้นจากภัยทางธรรมชาติที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น2. ปรับเปลี่ยนชั้นบรรยากาศนักวิทยาศาสตร์จากหลายสถาบันต่างมองหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยการใช้เทคโนโลยี Solar Geoengineering หรือ Solar Radiation Management ซึ่งเป็นการจัดการรังสีจากดวงอาทิตย์ด้วยการสะท้อนความร้อนบางส่วนกลับออกไปนอกโลกเพื่อลดอุณหภูมิของโลกลงหลักการทำงานก็คือฉีดพ่นสารบางอย่างขึ้นไปในชั้นบรรยากาศของโลกเช่นการปล่อยอนุภาคซัลเฟตการพ่นน้ำทะเลหรือการปล่อยอนุภาคขนาดเล็กอื่นๆเพื่อช่วยสะท้อนแสงอาทิตย์ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทำการทดลองกลางทะเลทรายแอริโซนาโดยการปล่อยบอลลูนที่บรรจุแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้นไปในระดับสูง20 กิโลเมตรเพื่อปล่อยสารที่จะกลายเป็นผลึกน้ำแข็งและหมอกบนท้องฟ้าจากนั้นจะบังคับให้บอลลูนลอยผ่านหมอกเพื่อวัดผลกระทบและยังมีการทดลองอื่นๆที่คล้ายกันเช่นโครงการ Spike ของอังกฤษก็ใช้บอลลูนปล่อยอนุภาคซัลเฟตเช่นกันส่วนบริษัท Make Sunset ก็พยายามทดลองปล่อยบอลลูนบรรจุซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในเม็กซิโกแต่ก็ถูกสั่งห้ามในภายหลังแม้ผลการศึกษาจากข้อมูลการปะทุของภูเขาไฟโทบาของอินโดนีเซียในอดีตที่พบว่าการปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลช่วยทำให้โลกเย็นลงได้แต่ Solar Geoengineering ก็ยังมีข้อกังวลเรื่องของความเสี่ยงและผลกระทบที่ยากจะคาดเดาเช่นอาจส่งผลต่อสภาพอากาศโดยรวมการทำการเกษตรระบบนิเวศวิทยาการชะลอการฟื้นตัวของชั้นโอโซนตลอดจนแนวทางนี้อาจจะถูกนำไปใช้เป็นข้ออ้างของรัฐบาลบางประเทศที่จะหลีกเลี่ยงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
นักวิทยาศาสตร์บางส่วนจึงออกมาเรียกร้องให้ยุติโครงการเหล่านี้โดยชี้ว่ามันเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ 3. เสริมศักยภาพแพลงก์ต้นในมหาสมุทรวิธีการหนึ่งในการช่วยลดภาวะโลกร้อนที่ได้รับความสนใจคือการเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บคาร์บอนของมหาสมุทรซึ่งแพลงก์ต้นพืชที่ใช้แสงอาทิตย์และคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงจะมีบทบาทสำคัญต่อวิธีการนี้โดยแพลงก์ต้นพืชที่กระจายอยู่ทั่วผิวน้ำในมหาสมุทรสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 25% ของก๊าซที่มนุษย์ปล่อยออกมาอย่างไรก็ตามแพลงก์ต้นเหล่านี้ต้องการธาตุอาหารบางชนิดเช่นเหล็กซึ่งในบางบริเวณของมหาสมุทรนั้นมีไม่เพียงพอหลักการปรับสภาพมหาสมุทรโดยการเติมเหล็กและสารอาหารอื่นๆจึงเป็นแนวคิดในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของแพลงก์ต้นเพื่อให้ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้นในเรื่องนี้จอห์นมาร์ตินนักสมุทรศาสตร์เคยกล่าวไว้ว่าถ้าผมมีเรือบรรทุกธาตุเหล็กครึ่งลำผมจะมอบยุคน้ำแข็งให้กับคุณมีการทดลองเติมเหล็กลงในผิวน้ำทะเลหลายครั้งเพื่อศึกษาการตอบสนองของระบบนิเวศในมหาสมุทรการทดลองที่ Moss Landing Marine Laboratory ในปี 1993 พบว่าการเติมธาตุเหล็กลงในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นบริเวณกว้างส่งผลให้มวลชีวภาพของพืชเพิ่มขึ้นเท่าตัวภายใน 10 วันอย่างไรก็ตามมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอีกมากการศึกษาของ Lawrence Berkeley National Laboratory ในปี 2009 ติดตามผลของการทดลองเพาะเลี้ยงสาหร่ายในมหาสมุทรทางใต้ระหว่างนิวซีแลนด์และแอนตาร์กติกาโดยวัดอนุภาคคาร์บอนที่ระดับ 800 เมตรใต้ผิวน้ำพบว่าไม่มีหลักฐานว่าคาร์บอนที่ถูกจับไว้ในแพลงก์ต้นจะจมลงสู่ทะเลลึกได้อย่างรวดเร็วและไกลเพียงพอแพลงก์ต้นเหล่านั้นจึงอาจจะคายคาร์บอนคืนสู่โลกแทนที่จะกักเก็บไว้ในใต้ทะเลลึกจึงสรุปได้ว่าการเติมธาตุเหล็กลงในมหาสมุทรนั้นอาจจะยังไม่ใช่วิธีที่ได้ผลดีนักความพยายามล่าสุดของทีมนักวิจัยนานาชาตินำโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลีดส์และ Pacific Northwest National Laboratory เสนอวิธีเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงแพลงก์ต้นในทะเลด้วยการผลิตอนุภาคเหล็กนาโนที่มีคุณสมบัติพิเศษอาทิการเคลือบพอลิเมอร์บางชนิดให้ลอยน้ำการดูดซับแสงเพื่อช่วยการสังเคราะห์แสงการใส่ซิลิก้าเพื่อเพิ่มความหนาแน่นของแพลงก์ต้นซึ่งวิธีการเหล่านี้มีต้นทุนสูงกว่าการใช้เหล็กซัลเฟตทั่วไปแต่คาดว่าจะได้ผลมากกว่าอย่างไรก็ตามการใช้เทคโนโลยีเพาะเลี้ยงแพลงก์ต้นขนาดใหญ่เพื่อลดโลกร้อนยังต้องศึกษาผลกระทบต่อระบบนิเวศของมหาสมุทรอย่างรอบด้านรวมถึงการยอมรับของสังคมและข้อบังคับทางกฎหมายด้วย 4. Giant Parasol ร่มยักษ์ในอวกาศอิชวาน ซาปูดีนักดาราศาสตร์จากสถาบันดาราศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาวายได้เสนอแนวคิดสร้างร่มยักษ์บังแสงอาทิตย์เพื่อลดปริมาณรังสีที่ส่องมายังโลกและช่วยบรรเทาภาวะโลกร้อนตามแนวคิดของซาปูดีร่มยักษ์นี้จะถูกติดตั้งไว้ที่จุดลากรันพอยต์ 1หรือจุด L1 ห่างออกไปจากโลก 932,000 ไมล์หรือเกือบ 1.5 ล้านกิโลเมตรบนระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์และโลกเพื่อบังรังสีจากดวงอาทิตย์ราว 2% ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้อุณหภูมิโลกลดลง 1.5 องศาเซลเซียสและรักษาสภาพภูมิอากาศให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้และเป็นจุดที่มีแรงโน้มถ่วงของทั้ง2วัตถุคือดวงอาทิตย์และโลกหักล้างกันทำให้วัตถุที่วางไว้ณตำแหน่งนี้สามารถลอยนิ่งได้ร่มดังกล่าวจะทำหน้าที่บดบังรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ประมาณ 1.7% จากปริมาณรังสีทั้งหมดซึ่งคาดว่าจะเพียงพอต่อการป้องกันอุณหภูมิโลกที่เพิ่มสูงขึ้นจนเข้าขั้นวิกฤตอย่างไรก็ตามการสร้างร่มบังแสงอาทิตย์นั้นมีความท้าทายทางวิศวกรรมอยู่มากเนื่องจากแรงโน้มถ่วงจากดวงอาทิตย์และโลกรวมไปถึงรังสียังพุ่งเข้าใส่โลกอย่างต่อเนื่องจึงต้องใช้วัสดุที่ทนทานและมีน้ำหนักหลายล้านตันซึ่งการใช้จรวดส่งร่มขึ้นไปติดตั้งบนอวกาศนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันซาปูดีจึงแนะนำให้ใช้วัสดุจากอวกาศเช่นดาวเคราะห์น้อยหรือฝุ่นจากดวงจันทร์มาเป็นตัวถ่วงน้ำหนักให้กับแผ่นบังแสงที่ขนาดเล็กลงซึ่งจะมีน้ำหนักเพียง 35,000 ตันและมีความเป็นไปได้ที่ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าจะมีการพัฒนาไปสู่วัสดุที่มีน้ำหนักเบาและทนทานกว่าเดิมและเมื่อต้นปี 2024 ทีมวิจัยจาก Technion Israel Institute of Technology นำโดยศาสตราจารย์โยรัม โรเซนระบุว่าพร้อมที่จะสร้างต้นแบบร่มบังแดดเพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ของแนวคิดนี้เช่นกันโดยต้นแบบจะมีขนาด 100 ตารางฟุตหรือเกือบ 9.3 ตารางเมตรและต้องการเงินทุนราว 10-20 ล้านเหรียญสหรัฐในการสร้างรุ่นทดสอบ
ส่วนร่มบังแดดจริงนั้นจะต้องมีขนาดใหญ่ถึง1ล้านตารางไมล์หรือ 2.59 ตารางกิโลเมตรใกล้เคียงกับขนาดของประเทศอาร์เจนตินาทั้งประเทศและหนักอย่างน้อย 2.5 ล้านตันดังนั้นจึงต้องแบ่งออกเป็นแผงย่อยหลายๆชิ้นอย่างไรก็ตามแนวคิดนี้ก็มีฝ่ายคัดค้านโดยมองว่ามีค่าใช้จ่ายสูงมหาศาลไม่ทันต่อภาวะโลกร้อนที่รุนแรงขึ้นรวมถึงอาจจะเกิดความเสียหายจากพายุสุริยะหรือชิ้นส่วนอวกาศซึ่งจะทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันและส่งผลร้ายแรงดังนั้นจึงเสนอว่าควรให้ความสำคัญกับการลดก๊าซเรือนกระจกและดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ควบคู่ไปกับการทำวิจัยวิศวกรรมสภาพอากาศแนวทางอื่นที่เป็นไปได้มากกว่านี้ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนก็บอกว่าเราควรจะศึกษาความเป็นไปได้ของทุกๆแนวคิดแต่เรื่องนี้ต้องอาศัยความร่วมมือระดับโลกแม้ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงแต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่างบประมาณการจัดซื้ออาวุธทางทหารของทุกประเทศรวมกันอยู่มากแม้แนวทางเหล่านี้จะยังมีข้อจำกัดและความท้าทายอยู่มากทั้งในแง่ต้นทุนความเป็นไปได้ทางเทคโนโลยีและผลกระทบต่อระบบนิเวศแต่ก็ถือเป็นความหวังใหม่ที่อาจจะช่วยรับมือกับวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้ควบคู่ไปกับความพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยวิธีการเดิมๆที่เราร่วมทำกันมาซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั่วโลกเพื่อให้มนุษยชาติก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้ในที่สุดครับ